Good morning day 5วันนี้เราเดินจากนำเชไปจิงโบเช่ก็คือเหมือนเดินย้อนทางเดิมเมื่อวานนิดนึงแต่ว่ามันจะมี3 แยกนะก็จะแยกไปค่ะวันนี้เราเดิน12 กิโลนะคะเห็นไหมยังเดินทางเมื่อวานอยู่ยังไม่ถึงทางที่เราไปเมื่อวานคือขึ้นในบนโน้นนะแต่วันนี้เราตรงเลี้ยวนี่ Let's go to Dingboche คนเยอะมากทางเดินแบบฝุ่นตลบนี่ขนาดแต่แบบหมูกระดับหมายถึงแบบน้ำมูกไหลทุกคนก็ทางเดินในช่วงเช้าก่อนกินข้าวของเรานะคะก็จะเป็นทางราบแบบนี้แหละเดินลัดเขาไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะมีบันไดที่ขึ้นเป็นบางช่วงค่ะเริ่มปวดฉี่แล้วอ่ะอีกนานไหมกว่าจะเจอเนี่ยเน็ตไอดอลนี่ต้องเดินลงไปข้างล่างเดินประมาณ1,200 เมตรแล้วก็กลับขึ้นมาอีกสูงมากเลยนะครับนี่คืออัมมาดาลังในที่สุดเราก็มาถึงเมืองระหว่างทางแล้วเป็นทางให้แค่ยินดินเลยค่ะได้แล้วจ้าพอพ้นจากที่พักเมื่อกี้มานะทางเดินมันเปลี่ยนไปเป็นป่าแล้วก็จะเป็นการเดินลงเราต้องลงไปแบบ1,000 กว่าเมตรเลยอะแล้วก็แบบไปกินข้าวแล้วก็เดินขึ้นมาใหม่ฉันต้องการกระเช้าทำไมต้องลง1,000ขึ้น1,000ด้วยอันนี้มันเป็นใบไม้ที่แบบว่าเป็นขนๆนะแบบว่ามันแปลกดีก็เลยถามไกด์ว่ามันคืออะไรนะคะแต่ว่ายังไม่รู้นะ น้องพวกนี้คือยักษ์ตัวจริงนะคะแบบไอ้ช่วงที่เราเจอข้างล่างเนี่ยมันคือเจ็ตเคนะมันคือลูกครึ่งยักษ์ทุกคนเห็นที่ลูกเห็นที่เมื่อกี้เขาแบบเตียงผ่านเราไปด้วยแบบสุดยอดอะแบบพวกอะร้านเขียวๆคือที่เราจะไปกินข้าวกันใช่ไหม
ลงเป็นชี้เลยอัปเดตสภาพร่างหน้ายังอยู่ดีนะแต่บอกแล้วพกของมาเยอะมากนะดูเลยอันนี้เรามารอกินข้าวในเหมือนเปียกหลอดนะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยเห็นพื้นหิมะเท่าไหร่นะเพราะว่าลงมาต่ำพอสมควรเอ้าย้อนแสงแล้วโอเคเดี๋ยวแบมไปกินข้าวก่อนบ๊ายบายทางที่เราเดินในช่วงหลังกินข้าวนะคะก็จะมีบันไดแล้วก็เนินขึ้นมากกว่าช่วงเช้านะเพราะว่าเป็นช่วงที่เราต้องทำความสูงขึ้นไปที่เต็งโบเช่ค่ะอันนี้ก็ต้องขอบคุณฟุตเทจจากพี่รันนะคะเขาบอกเลยว่าสภาพแบบที่เดินอยู่ข้างหลังก็คือไม่มีแรงแม้แต่จะยกกล้องหรือว่ายกไม้เท้าแล้วนะช่วงก่อนขึ้นมานี่คือแบบเนินแบบชันมากเพราะฉะนั้นก็ถ่ายวิดีโอแบบว่าน้อยมากนะคะวันนี้ที่เขากำลังยืนดูกันนะคะก็คือเต็งโบเช่โมนาสทรีนั่นเองซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเดินดูหลังจากที่เก็บของในห้องพักที่ทีเฮาส์เรียบร้อยนะคะสวัสดีจ้าตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงนะนี่คือที่พักของเรานะคะ Travelers Lodge กำลังจะเดินไปที่นี่ Monastery นะคะเต็งโบเช่โมนาสทรีหรือว่าอารามเต็งโบเช่เนี่ยถือว่าเป็นอารามที่ใหญ่ที่สุดในเขตคุมบุเลยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่เนี่ยเคยพังลงมาเพราะว่าแผ่นดินไหวรอบนึงนะแต่ว่าก็สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ด้วยความร่วมมือของนานาชาตินะคะนอกจากจะพังเพราะว่าแผ่นดินไหวในปี 1934 แล้วเนี่ยในปี 1989 นะคะก็ถูกทำลายไปบางส่วนเพราะว่ามีอุบัติเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นแต่ว่าก็ได้รับการสร้างขึ้นมาใหม่อีกครั้งค่ะส่วนล่าสุดเลยเนี่ยในปี 2015 นะคะก็มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นอีกครั้งแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็มีเป็นการเสียหายแค่บางส่วนเท่านั้นซึ่งทางเนปาลก็ได้ซ่อมแซมแล้วก็เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมตามปกติค่ะอารามที่นี่ก็มีลามะอาศัยอยู่นะคะแล้วก็ยังมีการทำกิจวัตรอย่างการสวดมนต์วันละ 2 ครั้งเหมือนเดิมนะคะซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถเข้าไปแล้วก็ร่วมสวดมนต์ได้แต่ว่าข้างในห้ามถ่ายรูปนะคะห้ามถ่ายวิดีโอด้วยก็เลยไม่ได้มีรูปมาให้ดูนะพี่แรมเนี่ยขึ้นบันไดแล้วทำไมมาที่ยังต้องขึ้นบันไดอีก ไม่ใช่พี่เล็กไม่เชียร์สวัสดีจ้าวันนี้ตื่นเร็วเพราะว่ามีคนวิ่งเล่นไล่จับหัวคือห้องที่นี่มันเป็นแบบผิวไม้ๆใช่ป่ะแล้วทุกอย่างก็จะแบบว่าได้ยินหมดเลยเสียงคนอื่นฟังคนอื่นคุยกันอะไรก็ได้ยินหมดเลยก็คือตื่นตี 5:30เหนื่อยแต่ว่าก็เมื่อวานนอนหลับตั้งแต่ 2 ทุ่มมันก็แบบค่อนข้างโอเคเฮ้ยมันก็ได้อยู่นะมันมีอันที่ วันนี้วิวสวยมากนะคะตอนเช้าเดี๋ยวออกไปให้ดูนะนี่เมื่อวานเรากินเมนูนี้กาลิกสเต็กโคตรอร่อยตุ่มเอง แชร์ความไม่อร่อย ใครกิน พี่ได้เยอะ ขอค่ะ
วันนี้ แบมและอันเดียวเองจิ้วเดียวเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานเดมสั่งเมนูนี้ มันให้ อันนี้ไม่มีด้วยซ้ำชิปอะ สงสัยเมื่อวานถ้ายิ้มหวานได้ซื้อไฟ1 อัน ไปเอานี่ดิเขียว ฟิลเหมือนแบบเอาเนื้อเมื่อวานมาทำเป็นข้าวผัด เด็กก่อนไม่กินผัก ตื่นเต้นที่จะได้กินอย่างมาก หอมมาก มันไม่มีไส้เหรอพี่ทำไมมันดูไม่มีไส้ ชีส อร่อย อร่อยเลย อร่อยเลย น้ำมหัศจรรย์จริงคือเลมอนฮันนี่นะแต่ว่าฮันนี่อะไรวะน้ำตาปิ่นๆเลย เริ่มเดินแล้วนะ ก็วันนี้ไม่ยากเท่าเมื่อวาน ไม่ต้องสงสัยแล้วมีแว่นใหม่ทุกวันดันยืมพี่เขามา นะคะเนี่ยวิวสวยมากเลยทุกคนมันเป็นแบบช่วงนี้จะมีป่าอยู่ใช่ปะแต่ว่ามองขึ้นไปก็จะเป็นภูเขาหิมะ very beautiful นะคะโอเคเราไปเจอแล้วบ๊ายบายน่านึกว่าเป็นพลาสติกอะไรเป็นน้ำแข็งว้าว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 หนาวมาก เราเพิ่งเข้าสะพานนั้นมานะคะเราก็ต้องเดินไปทางนี้ เห็นยอดนั่นไหมนั่นคืออามาดับลันนั่นเอง พอเดินมานะคะใกล้ถึงแล้วเราก็จะได้เห็นว่าหมู่บ้านนิงโบเชเนใหญ่มาก ซึ่งจริงๆแล้วที่นี่ถือเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 รองจากนำเชบาซาเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นฮอรับส่งผู้ป่วยนะคะ จริงๆอากาศมันก็เริ่มขมุกขมัวแล้วแหละ แต่ว่าฮอก็ยังพอบินได้นะคะวันไหนที่ฟ้าเปิดเนี่ยจะมีฮอบินเยอะมาก พอเก็บของเสร็จนะคะ เราก็มาคาเฟ่ร้านดังของที่นี่เลยนะ ชื่อว่าคาเฟ่4410ก็ในร้านเนี่ยตกแต่งเหมือนแบบว่าคาเฟ่ข้างล่างเลยแบบร้านดีๆเลยทุกคนแล้วก็เมนูก็มีเยอะมากนะคะ แต่ราคาก็คือแรงมากน้ำแก้วหนึ่งก็แบบ200-300ก็มีนะ อันนี้ก็มีเบเกอรี่หลายอย่างเลยนะคะ เราสั่งมาลองก็อร่อยทุกอย่างเลยนะ คือแบบอร่อยแบบมาตรฐานทั่วไปเลยอะแบบไม่ใช่แบบว่ามาตรฐานบนภูเขานะเราว่าแบบร้านนี้แบบเด็ดจริงราคาบนนั้นก็จะเป็นหน่วยรูปีนะคะ 4,000 เมตรไม่มีอดอยากจ้า ถ้ามีตังค์ จริง ถ้ามีตังค์ ราคาพอกับอารีแหละพี่ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านติงโบเช่ที่ประมาณ 4,410 เมตรจากชื่อคาเฟ่นะ ไม่แน่ใจ หนาวจ้า ใส่เสื้อราวนอนแล้ววันนี้แล้วก็ใส่ถุงนอนด้วย พรุ่งนี้เราจะเดินไปที่หมู่บ้านชูกุงซึ่งห่างจากที่นี่แค่ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น แต่ว่าสูง 4,800 นะ ก็จะเป็นเนินซึมๆไป แล้วก็ขึ้นความสูง400 เมตรนะจ๊ะ ก็เป็นวันที่ไม่เหนื่อยมาก เราอยู่ที่ชูกุง2 คืน วันที่2เนี่ยเราต้องขึ้นไปปรับระดับความสูง เพราะว่าวันหลังจากที่อยู่ที่ชูกุงเสร็จเราต้องเดินข้ามคงมาลาพาสแล้วนะจ๊ะ ซึ่งเป็นพาสที่ยากที่สุดในโซน EBC มันใกล้เข้ามาแล้วจ้ะ วันนี้ไปนอนละบ๊ายบาย เดินเหนื่อยๆแล้วไปออกแรงบืดบืด สวัสดีจ้าเดย์6วันนี้เราไปชูกุงเอ้าปองแปงทำไมเนี่ย ระยะทางแป๊บเดียวประมาณ2 ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วนะจ๊ะแต่ว่าดันขึ้นประมาณ 400 เมตร โอเค วันนี้หนาวมาก อากาศน่าจะแบบว่าเกือบจะติดลมแหละ ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ ดูอะไรไงก็ไม่ตรงสักที โอเคเดินต่อทางนั้นไปโลบูเช่ทางนี้ไปชุบกุงร้อนเหมือนเดิม สภาพจริงของการเดิน ลมแรงอย่างมาก ให้ดูทาง ไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรเลย มีแม่น้ำแล้วก็มีภูเขาเย็นเกินต้องรีบใส่กันลมก่อนปวดหัว นี่กันแดดได้ด้วย สู้
มู่บ้านชูกรุงตั้งอยู่ที่ความสูงระดับ 4,800 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ไม่ได้โชว์อะไรอันนี้ที่พักที่กรุงนะคะแต่ไม่อยากนิดหน่อยเพราะว่าน้ำอุ่นไป ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านสุกรุงนะซึ่งจริงๆเป็นหมู่บ้านที่คนที่จะไปไอแลนด์พีคเขาถึงจะมาพักกันนะคะแล้วเราจะข้ามโคมาลาพาสก็ต้องมาพักทางนี้ไม่งั้นถ้าไป EVT เฉยๆนะเขาก็จะเดินไปที่โลบูเชเลยเราก็เลยเจอนักบินเขามากมายที่นี่ก็ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มนักบินเขาต่างชาตินะคะ ที่เขากำลังรออุปกรณ์ที่จะใช้ขึ้นพีคกันนะ พักที่นี่ไม่เจอคนไทยเลยอะแบบ0 คนมีแต่แบบชาวยุโรปมา ที่เรามาแข่งขันมาไทยนะเมื่อเช้าเกือบตกเมื่อเช้าปวดหัว คิดว่าจะไม่รอดแล้วแต่ดีทาริเราเอาอยู่อยู่นานเกือบ5,000 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลนะลมแรง แล้วมองลมไม่เลยมาเถอะ ไม่ต้องเห็นหรอก แนนทำไรที่ 5,000 เมตร ทำไรดูใช่ไหมอุ้ยเฉียด ดูเหยียบก่อนที่เราจะไปเจอพวกนี้ ก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไป หัวจิ้ม อ้าวกลัวซองไหมล่ะ ซองไหนล่ะแอปเปิลพาย เนื่องจากป่วยนะคะ ก็เลยไม่ได้อัดของฝากพี่รันไว้ด้วยนะคะทุกคน เช้านี้ เช้าที่16 เราตื่นตอนตี 4ทานอาหารเช้าตอนตี 5แล้วออกเดินทางตอนใกล้6 โมงเพื่อข้ามกรุงมาลาพาสใช้เวลาประมาณ12 ชั่วโมง จากระดับความสูง 4,800 เมตร เดินขึ้นไปถึงระยะความสูงที่ 5,500 เมตร เป็นทางเดินบนน้ำแข็ง อาจจะต้องใช้พลังงานเยอะมากกว่าปกติ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งไงที่จะพิสูจน์ว่าร่างกายเรา พร้อมกับความสูงระดับนี้มาหรือไม่ไปดูกัน
หลังจากอึมครึมมานานนะคะ พอเรามาถึงจุดสูงสุดของโคมาลาพาสเนี่ยหิมะก็เริ่มตก ซึ่งบอกได้เลยว่าการเดินทางหลังจากนี้ก็จะยากขึ้นไปอีก พอเราขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของโคมาลานะคะ เราก็จะเห็นเป้าหมายของวันนี้ของเรา ซึ่งก็คือหมู่บ้านโลบูเชนั่นเอง ซึ่งทุกคนจะเห็นว่าโลบูเชคือหมู่บ้านเล็กๆอยู่ตรงนู้นที่แบบเราต้องข้ามเขาอีก2 ลูกอะทุกคนมันถึงจะถึงนะ ตอนแบมขึ้นมาเห็นภาพนี้ก็คือแบบวันนี้มันจะอีกยาวไกลแค่ไหนกันวะเนี่ย ไม่ไหวบอกอะไร ป้าต้องรีบลงพี่เดี๋ยวปวดหัว แดดมาแล้วพี่ เรานั่งนานเดี๋ยวจะปวดหัว จากเส้นสายของธงบนตราข้างบนนะคะ อันนั้นก็คือจุดสูงสุดของโคมาลาพาสนะแต่ทุกคนดูทางลงดิมันเป็นแบบหินที่แบบขยับได้แล้วก็เป็นหิมะทั้งนั้นเลยนะคะ ค่อนข้างอันตรายมากเลยซึ่งจุดนี้เนี่ยเราก็ตัดสินใจที่จะใส่แครมปอนเพื่อเดินลงนะคะ แต่ว่าแครมปอนเนี่ยห้ามใส่เดินบนหินเด็ดขาดนะอันตรายมากใส่แค่ช่วงที่มีหิมะเท่านั้นแล้วก็ถอดออกค่ะ ชาอันนี้เป็นชาที่ลูกหาบที่เขาเดินไปอีกทางหนึ่งเดินไปถึงก่อนนะคะเขาเดินเอากลับมาให้เรานะรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่เลยชาร้อนๆท่ามกลางหิมะฟินมากจ้าพอเราเดินมาถึงช่วงเขาลูกที่2ใช่ไหมคะเราก็จะต้องเดินตามป้ายนี้เพื่อไปที่โลบูเชซึ่งไอ้ป้ายนี้นี่แหละที่เราทำเราแบบว่ามีความหวังแล้วก็ผิดหวังมีความหวังแล้วก็ผิดหวังเพราะว่าแบบมันต้องมีธงอีกกี่ธงกันนะเราถึงจะไปถึงโลบูเชจริงๆหลังจากที่เราผ่านเขาลูกที่1กับลูกที่2มานะเราก็ค้นพบว่าไอ้เขาลูกที่2เนี่ยจริงๆแล้วมันคือทาน้ำแข็งทุกคนซึ่งตรงนี้บอกเลยว่าแบบเดินยากมากนะคะอันนี้มันยังพอเป็นทางอยู่นะแต่ว่าพอเดินไปเรื่อยๆเราเริ่มต้องกระโดดบนหินทีละก้อนทีละก้อนเพื่อหาทางเดินต่อไปแล้วอะก็คือเหนื่อยแบบเหนื่อยจนไม่รู้จะเหนื่อยยังไงจนหายเหนื่อยแล้วจนคิดในใจแบบโอเคเดินไปเดี๋ยวมันก็ถึงเองแหละคือมันโปร่งมากอะทุกคนแล้วก็คือแบบสุดๆแล้วความลำบากก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าพอเราพ้นในทางน้ำแข็งนั้นมาหิมะมันก็ตกหนักมากเนี่ยจนทัศนวิสัยเราเป็นแบบนี้นะเราก็ต้องค่อยๆเดินไปแต่ว่าอันนี้แหละคือเครื่องสุดท้ายและก่อนที่เราจะถึงโลบูเชที่บ้านของเราคืนนี้นะคะ Finally ถึงแล้วโลบูเช ในขณะที่เขาถึงกันแล้วนะแบมก็กำลังเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กตามไปนะคะเพราะว่ากลุ่มพี่เบลเนี่ยก็คือเดินเร็วมากนะน่าจะถึงก่อนแบบประมาณครึ่งชั่วโมงเลยปีศาจมาถึงก็ซุปกระเทียมก่อนเลยนะคะเพราะว่าป่วยมากไม่ไหว ถ่ายวิดีโอเท่าหน่อยคือเมื่อวานเป็นวันที่สร้างโครงเวลาค่ะใช่ปะเดินทั้งหมด11 ชั่วโมงทุกคนก็ตุบเลยนึกว่าจะได้ใช้ฮอแล้วเพราะว่าออกซิเจนเหลือต่ำมากเลยประมาณ58แต่ว่าตอนนี้เราก็ดีขึ้นนะก็เลยกำลังจะเดินจากโลบูเชไปโคลักเชตโปรแกรมก็คือซึ่งก็ขึ้นโคลักเชตทางเดินจากโลบูเชไปโกรักเชปไม่ยากนะคะ มีเนินหรือว่าภูเขาเล็กๆที่เราต้องขึ้นเนี่ยอันเดียวเองไม่ถือว่าเป็นภูเขาด้วยซ้ำแค่เนินแหละแล้วส่วนมากก็จะเป็นทางเดินซึมๆไปนะคะ แล้วก็มีกระโดดบนหินบ้างบางครั้ง อันนี้ก็เป็นเนินเดียวที่เราต้องดันนะคะที่แบมพูดถึงนะเห็นเสื้อชมพูกระเป๋าฟ้านั้นเปล่าอันนั้นแบมเองแหละกำลังค่อยๆต้วมเตี้ยมขึ้นไปบนเนินนะคะ ในนี้อาจจะดูไม่สูงนะแต่ของจริงมันก็เอาเรื่องอยู่ทุกคน ท
ที่โกดักเชฟนะคะก็มีบริการให้เช่าม้านะเราสามารถนั่งม้าไปที่ Everest Base Camp ได้เลยโดยที่ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ$200 US ต่อคนนะคะ กำลังเดินจากโกดักเชฟไปเบสแคมป์เราเป็นลูกค้าเราได้แต่ตอนนี้เขาว่างไงก็เลยแบบก็เลยถึงตอนนี้เลยเพราะว่าเห็นแล้วเมื่อวานนะขอไปเดินก่อนมีแต่อื่นมา อย่างที่บอกไปนะคะว่าแยกเนี่ยจะเจอได้ที่ความสูง 3,500 เมตรขึ้นไป เพราะฉะนั้นน้องฝูงนี้เนี่ยก็คือแยกเลย ซึ่งแยกก็สามารถแบกของได้หนักกว่า แล้วก็ทนต่อสภาพอากาศได้ดีกว่านะคะ แต่ว่าส่วนมากค่ะแบมก็เห็นเป็นคนเนี่ยแหละค่ะที่หาบของไปที่เบสแคมป์เยอะที่สุด ถ้าให้อธิบายทางนะคะ ก็ใช้2คำแล้วกันคำว่าหินกับเหว คือฝั่งหนึ่งก็เป็นเหวอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องระวังหินสไลด์นะคะ น้องแบมทำอะไรที่เบสแคมป์น้องแบมก็ถึงเบสแคมป์แล้ว เริ่มเกือบจะกลับบ้านแล้ว อันนี้นะถ่ายที่หน้าเขา เอา ถึ ค่ะ งแล้วเว้ย เดี๋ยวคนอื่นอยู่ไหนกันน่ะ มีพีกด้วยนะ ไหนวะนิ้วอยู่ไหน ถ่ายที่หน้า นี่คือหิน อืมพี่คนเยอะมาก เราต้องไป ต่อคิวเปล่าวะ มาสร้างข้าวข้าว เกี่ยวอยู่ตรงกลาง ได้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  ก็สำเร็จ โอ้ ก็สำเร็จที่แหละ ไปต่อคิวถ่ายรูปกันที่ร้านเรามาถึงแล้ว เราอยู่ที่เบสแคมป์เอเวอเรสต์เรียบร้อยแล้ว น้องแบมนะครับ อายุ 24 ปีนะครับ มาเทรคกิ้งครั้งแรกที่เนปาลนะครับ มาเส้นเอเวอเรสต์บวกอีก1 พาร์ทสำเร็จแล้วนะครับนี่อยู่ด้านหลังเรา น้องเก่งมากๆเลยนายเย้ สวัสดีจ้า หน้าไหม ถูกต้องนี่คือสภาพ ดูตรงนี้สิ เป็นกันหมดกลับจากเบสแคมป์แล้วเว้ยเหมือนแบบทุกอาการที่แบบเป็นแล้วแบบที่แบบปวดหัวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมันตอนเดินมันไม่เป็นไม่แต่พอกลับมานั่งปุ๊บแม่งกลับมาเลยอะทุกคนโอ้ยปวดหัวมากตอนนี้ประมาณ4:45นะแล้วก็กลับมาถึงแล้วลืมไปเลยว่าเราต้องอัดวิดีโอ อันนี้กำลังเดินกลับไปกินข้าวเที่ยงที่โรงเชจากโกดักเชฟจ้ะอย่างที่บอกเสร็จแล้วก็จะเดินลงไปเทอริเช่ต่อเพราะว่าจะให้โฮไปรับที่เทอริเช่เดินไปพาต่อไม่ไหวนะเพราะว่าเนี่ยดูอย่างเงี้ยมันเหมือนอยู่ได้ใช่ไหมแต่จริงๆออกซิเจนคือ ไปแล้วบอกว่าหนูมาที่ชิลาตาเรียบร้อยแล้ว เมื่อคืนไข้ขึ้นแบบว่าสูงมากนะกินทาริโนนไป2 เม็ดถึงได้นอนได้
เชจ้าวันนี้กำลังแยกกระเป๋ากันอยู่นะใครจะไปต่อใครจะกลับการมันดุก็คือว่าเรามี5 คนที่จะลงก่อนคนที่จะไปต่อมี3 คนพี่หนุ่มพี่เบลพี่ปอนเขายังเดินไหวอยู่แต่5 คนจะเป็นสภาพแบบการรอแรกคนเหมือนคือแบบเดินธรรมดามันดูได้ใช่ไหมถึงว่าแบบตอนที่จะแครชนะคะเราก็เลยไม่ถึงดีกว่านะอย่างน้อยเราข้ามมาราคาที่แบบยากที่สุดแล้วก็ไปถึงนี่แล้วโอ้น้ำตาไหลจริง โอ้บ๊ายบาย เดี๋ยวกลับมา เจอกันพี่กาด บ๊าย มัน บาย โอเคนี่เป็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากผู้ที่เสียชีวิตที่มาปีนเอเวอเรสต์อามาดาบรามได้อย่างเช่นตรงนี้มันตรงนี้ อ๋อ เป็นอันที่2อันนี้บอกว่ามาปีนที่อามาดาบรามเห็นไหมเขาก็จะบอกว่าเห็นไหมวันที่เท่าไหร่วันที่21ปี 2014โอเค สมิธแล้วด้วย ใช่สมิธแล้วก็ตอนลงก็เสียชีวิตในตอนลงอามาดาบราม หลายอันเลย ระหว่างเทเลเช่ไปโลกเช่เราก็จะผ่านสุสาน ด้วยความที่เราเดินลงมาต่ำลงกว่าเดิมค่อนข้างมากนะคะทำให้ภูเขาที่เราเห็นเนี่ยสูงแล้วก็ดูยิ่งใหญ่อลังการสุดๆไปเลยแบมคิดว่าวิวนี้เป็นวิวที่แบบว่าอลังการมากแล้วก็เหมาะเป็นวิวสำหรับวันสุดท้ายของการอยู่บนเทือกเขานี้จริงๆและนี่ก็คือที่พักคืนสุดท้ายบนเขาของเราและนี่ก็คือเฮลิคอปเตอร์ที่จะมารับเราลงไปนะคะสีดำเท่เชียวก็เฮลิคอปเตอร์ที่มานี่เขาก็จะเอาของมาส่งด้วยนะคะไม่ได้มารับเราอย่างเดียวแบบเครื่องเปล่าๆนะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึง EP ที่3นี้นะคะแต่ว่าแบมทำอะไรที่เนปาลยังไม่จบเพราะว่าแบมยังต้องอยู่การมันดูอีกหลายวันเพราะว่าเราลงไปไวใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วนอกจากแบมทำอะไรที่เนปาลทำอะไรที่การมันดูแล้วเนี่ยก็ยังจะมีคลิปรีวิวของที่ใช้ในทริปนี้รวมถึงการมาสรุปทริปให้ฟังคร่าวๆนะว่าแบมแบบรู้สึกว่าตัวเองพลาดอะไรไปตรงไหนหรือเปล่าเผื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกคนในอนาคตนะคะก็ฝากกด subscribe YouTube ช่องนี้แล้วก็กดไลค์กับ follow ใน Facebook Fanpage แบมทำไรด้วยนะคะบ๊ายบาย